พอผมเห็นคนรอบตัวเริ่มมีการหย่าร้างแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะเช็คสถานะเราตอนนี้ว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้างที่น่ารู้แล้วเพื่อป้องกันชีวิตเราหรือความสัมพันธ์ของเราในอนาคตมันจะไปถึงวันนั้นแล้วผมไปเจอข้อมูลอยู่2ชุดที่น่าสนใจข้อมูลชุดแรกเนี่ยเป็นข้อมูลจากบริษัททำเรื่องของการหย่าร้างโดยเฉพาะเป็น divorce law firm อันนี้ของ minor law นะฮะ divorce lawyer เป็น law firm เรื่องการหย่าร้างที่อเมริกาบริษัทหนึ่งแต่ถ้าอย่างนั้นมันจะแบบว่าไม่ใช้มันใช้กับที่ไทยไม่ได้เปล่ากฎหมายอเมริกากับไทยมันต่างกันป่ะหรือมันก็คล้ายๆกันอันนี้เป็น law firm แต่ว่าผมไม่ได้พูดถึง law ผมจะมาพูดข้อมูลที่เขาเก็บ data แล้วเอามาแชร์ว่าจากตัวอย่างของลูกค้าของเขาที่มาทำเรื่องการหย่าร้างเนี่ยเขาค้นพบว่ามันมี10ปัจจัยที่ทำให้คู่ของคุณเนี่ยมีโอกาสจะไปถึงวันหย่าร้างมากกว่าคู่อื่นถ้าคุณมี10แฟกเตอร์นี้ซึ่งมันเป็นสถิติของคนที่อเมริกันใช้ได้ใช้ไม่ได้กับวัฒนธรรมไทยอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณแต่ว่าผมคิดว่าแค่เอาบทสรุปของเขามาเนี่ยสุดท้ายแล้วมนุษย์เรามันก็ไม่ได้ต่างกันมากไงมันพอเอาบทเรียนอะไรมาได้บางอย่างนะอันนี้จาก Rock Hill Divorce Attorney นะฮะ10แฟกเตอร์ที่เพิ่มโอกาสให้คู่ของคุณเนี่ยจะไปถึงวันหย่าร้างมีอะไรบ้างข้อที่1 The age you get married แปลว่าอะไรพี่บุ๋งแต่งงานเร็วเหรอคู่แต่งงานอันนี้คือข้อ1เลยนะก็คือถ้ามึงแต่งงานเร็วเนี่ยอายุมึงไม่ถึง25เนี่ยโอกาสที่มึงจะหย่าร้างจะสูงมากเพราะว่ามึงตัดสินใจตอนที่สมองมึงยังเท่าเมล็ดถั่วอยู่มึงไม่มีประสบการณ์มึงแต่งงานตามประเพณีจากแรงบีบแล้วมึงปล่อยเลยมึงไม่สู้เลยก็มันไม่ได้หมายความว่ามันจะล้มเหลวแต่โอกาสที่มันจะไปหย่าร้างมันเยอะไงอันนี้ข้อที่1ได้ไหมพี่บุ๋มข้อนี้ make sense นะข้อที่2 age gap คือความแตกต่างของอายุของผู้ชายและผู้หญิงมากเกินไปคำว่ามากเกินไปเขามีบอกไหมว่าประมาณกี่ปีเขาไม่ได้ประมาณเป็นเลขแต่เขาบอกว่าเมื่อมึงอยู่กันคนละเจเนเรชันแล้ว value มึงต่างกันมันจะทำให้มึงมีปัญหาในการสื่อสารถ้ามึงไม่ได้เข้าใจกันมากคือมันไม่ได้หมายความว่าไม่สามารถทำได้คนต่างเจเนเรชันทำได้แต่มันเพิ่มโอกาสเสี่ยงที่มึงจะคุยกันไม่รู้เรื่องว่าคนนี้เขาแวลูอะไรแล้วมึงแวลูอะไรแล้วมันแบบมันนั่งเถียงกันไม่จบอะว่าอะไรคือเรื่องสำคัญเหมือนกับเรื่องของภาษารักอะไรประมาณนี้พอเก็ตนะได้ไหม age gap ก็น่าก็คงจะได้นะแบบสมมุติกู35แล้วกูไปจีบเด็ก19เงี้ยเด็ก19แม่งอยากจะเข้าผับรัวๆเลยกูแบบไอ้เหี้ยกูแดกไม่ไหวแล้วปีแล้วมึงเป็นนิ่วที่อะไรอย่างงี้มันก็เป็นความต่างของวัยข้อที่3อันนี้ไม่มีใครปฏิเสธแน่นอน infidelity แปลว่าอะไรพี่บงนอกใจการนอกใจก็ในนี้เขาระบุว่า 20-40% เนี่ยนี่คือสาเหตุอันดับต้นๆนะว่าทำไมคนมันถึงจะไปสู่การหย่าร้างได้มากขึ้นข้อที่4 financial struggle ก็ปัญหาทางด้านการเงินอันนี้ก็แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องอธิบายเยอะถ้าคู่รักของคุณไม่ว่าจะรักกันมาขนาดไหนก็ตามถ้าคุณเคยอยู่ในสภาวะที่จากที่เคยมีเงินแล้วไม่มีเงินเลยเนี่ยเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญมากว่าคุณยังอยากจะซัพพอร์ตซึ่งกันอยู่หรือเปล่าแล้วอันนี้เขาพูดถึงเพศอะไรเป็นพิเศษไหมว่าเฉพาะเพศชายนะหรือว่าเพศหญิงก็มีส่วนก็เขาพูดถึงความสัมพันธ์ไงว่ามันจะหย่าหรือเปล่าเนี่ยเรื่องของการขาดทุนทรัพย์มีผลสำคัญที่จะเร่งให้มึงมีอัตราการหย่ามากขึ้น no money no honey no money no honey ก็เรื่องใหญ่สำหรับหลายๆคู่อันนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างชัดแต่มันไม่ได้หมายความว่าทุกคู่จะหย่านะมันมีคนที่มันไปด้วยกันได้จริงๆแม้มันจะไปต่อมันรักกันจริงอ่ะมันมีแต่มันเป็นส่วนน้อยของสังคมข้อที่5 divorce parents คือหนึ่งในคู่ของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคู่คุณเนี่ยมีพ่อแม่ที่มีประวัติการหย่ามันอาจจะทำให้เรามีภาพจำหรือมีความคิดที่ว่ามันสามารถแก้ปัญหาแบบนั้นได้เพราะฉะนั้นการที่ใครสักคนหนึ่งมีพ่อแม่ที่หย่ากันแล้วเนี่ยมันเพิ่มอัตราเสี่ยงที่ทำให้คู่ของเราเนี่ย
วันที่ไปเจออะไรยากๆแล้วเนี่ยเราอาจตัดสินใจหย่ามากกว่าที่จะพยายามปรับกันต่อไปอันนี้คือคำอธิบายของเขานะฮะข้อที่6 different drinking habit มีพฤติกรรมในการดื่มแอลกอฮอล์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนอันนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายคนอาจจะนิดหน่อยตั้งคำถามว่ามันขนาดนั้นเลยไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดว่ามึงแบบติดเหล้าหนักทั้งคู่เงี้ยมันก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่คนมันหย่าร้างกันเยอะนะถ้าติดเหล้าหนักๆต่อให้มึงแบบว่าเซมนะเซมแฮบบิตอะแต่ถ้าเกิดว่าเลเวลของมึงคือเต็มข้อเต็มเหนียวทั้งคู่มันก็ไปไม่รอดมันต้องอาจจะต้องอยู่แบบระดับต่ำๆหรือเปล่าแล้วมันไม่แตกต่างกันมากอันนี้ก็คือเรียกว่าถ้าสรุปก็คือ ถ้าสมมุติมีใครคนใดคนหนึ่งติดเหล้าอะไรแบบนี้อันนี้เขาบอกว่าถ้าคุณมีพฤติกรรมการกินเหล้าคล้ายๆกันเนี่ยมันมีตามสถิติเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะครองรักกันได้นานกว่าคือมีนิสัยคล้ายๆกันแล้วพฤติกรรมการดื่มเหล้ามันจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการดื่มสุราแต่ว่าพฤติกรรมการดื่มเหล้ามันบ่งบอกแรงกดดันหรือทรามาในชีวิตอะไรหลายๆอย่างข้างในอยู่ลึกพอสมควรมันมีความใกล้เคียงกันถ้าพฤติกรรมการดื่มเหล้าเหมือนกันคุณอาจจะมีไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันในระดับหนึ่งประมาณนี้ที่เขาอธิบายนะข้อที่7ปัญหาทางคดีความเป็นอีกหนึ่งข้อสำคัญที่ว่าถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งโดนคดีความหนักๆต้องติดคุกหรือโดนฟ้องแบบหนักๆเนี่ยเขาบอกว่า 25% เลยไปต่อกันไม่ไหวแต่ว่ากูเห็นกลุ่ม Facebook ก็มีนะแบบคนติดไม่ท้อคนรอไม่ทิ้งนะเขาไม่รอเหรอมันก็แล้วแต่ไงก็ส่วนใหญ่ก็คนรอก็มีแต่ว่าที่ไม่รอก็เยอะมันเป็นบางคนเขารอไม่ไหวหรืออาจจะอับอายไม่สามารถแบกรับความผิดของคู่ของเราไปด้วยได้ก็ disconnect กันนะก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลข้อ8 different belief ความเชื่อแตกต่างกัน different religious belief ถ้าความเชื่อทางศาสนาแตกต่างกันมากๆก็เพิ่มโอกาสให้เกิดการหย่าร้างได้แล้วอันนี้เขาไม่ได้พูดถึงแค่ศาสนาด้วยเขาพูดถึงการเมืองด้วยนี่ไงเขาบอกว่า political and religious belief เสื้อเหลืองเสื้อแดงก็อาจจะมีผลมากๆถ้าสุดโต่งกันสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อยอันนี้ต้องระวังข้อที่9 lack of family support หมายความว่าการอยู่ร่วมชีวิตคู่ของมึงเนี่ยมีบ้านหนึ่งไม่เห็นด้วยหรือ2บ้านไม่เห็นด้วยเลยเนี่ยพ่อแม่ไม่เห็นด้วยไม่ชอบแฟนเราหรือพ่อแม่แฟนไม่ชอบเราเนี่ยระยะต้นๆอาจจะยังตอนที่รักกันใหม่ๆนะตอนแบบกลิ่นจิ๋มยังหอมยังหวานอยู่นะก็อาจจะพอสู้ไปได้แต่พอไประยะยาวๆแล้วพอมันเริ่มมีปัญหาทะเลาะกันแล้วเนี่ยมันจะเริ่มการเล่นพักเล่นพวกละเริ่มอับละเริ่มมีกลิ่นอับเริ่มเหม็นอับเริ่มบูดแล้วเริ่มใส่ยีนเหิดเริ่มขึ้นแล้วใส่ยีนมากเกินอับเริ่มยากละก็เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้นะผมว่าเพราะว่าวันที่เรารักกันมันก็ฟีลหนึ่งแต่วันที่เรามีปัญหากันแล้วเนี่ยแล้วแฟนเราไปแท็กทีมกับพ่อแม่แล้วเนี่ยโอ้ยเฮียนี่ไปใหญ่เลยไปไกลแล้วเพราะว่าพ่อแม่เขาจะบอกแล้วกูบอกมึงแล้วไงคำนี้แม่งมาละทีนี้มันไปกันยากละเพราะฉะนั้นการซัพพอร์ตของครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้คู่รักอาจจะเลิกลากันได้เยอะอยู่พอสมควรนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆอันนี้สำคัญข้อสุดท้ายข้อที่10คืออะไรครับพี่บวงงานแต่งแพงงานแต่งมึงใหญ่มึงแพงเป็นหนึ่งในสถิติที่เขาเก็บมาจาก 3,000 คู่ที่จัดงานแต่งแบบอลังการงานสร้างเน้นใหญ่เน้นโชว์เน้นอวดพบว่ายิ่งใหญ่ most likely or more likely to end up divorced จากสถิติของ divorce law นี้น่าสนใจไหมล่ะพี่บวงคิดยังไงน่าสนใจนะผมก็ว่าน่าสนใจนะกูว่า make sense นะยังไง make sense ยังไงถ้างานแต่งมึงใหญ่หมายความว่าบ้านมึงมีฐานะมึงก็ไม่ค่อยสนใจมันจะหย่าก็หย่าได้แต่ถ้างานแต่งมึงเล็กมันก็ correlation กับการที่บ้านมึงไม่ได้มีฐานะเท่าไหร่มึงก็ต้องอยู่ด้วยกันอ่ะต้องสู้มันไม่มีตัวเลือกอ่ะมีความเป็นไปได้ไหมมองมุมนี้ได้ไหมแล้วถ้ามองว่าถ้าเกิดว่าบ้านมึงใหญ่บ้านมึงรวยแต่หน้าตามึงก็ใหญ่ด้วยมันก็ถึงเวลากูมีเงินนะกูจะสนหน้าตาทำไมกูทนอยู่กับแม่งไม่ได้ละเรื่องเงินสำคัญกว่าเรื่องหน้าตาอีกอย่างมีความเป็นไปได้ว่าผู้หญิงอาจจะแบบว่ากะจับอยู่แล้วกะจับแล้วเดี๋ยวก็อย่าเอาเงินกะจับเจียวแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวอย่าเอาเงิน
มีความเป็นไปได้ไหมก็พอเป็นไปได้นะมันคงมีหลายเคสมากครับพี่บวงอันนี้ก็เป็นแค่1สถิติจาก1 law firm นะฮะมันไม่ได้เรียกว่าเราเอาข้อมูลเขามานั่งพิจารณาวิเคราะห์ดูว่าเราพอจะเรียนรู้อะไรได้บ้างทีนี้ประเด็นสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานคือผมไปเจอเขาเรียกว่าอะไรเป็นสถาบันที่ศึกษาเรื่องนี้มาโดยเฉพาะแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณศึกษาคู่รักที่หย่าร้างกันมาเยอะอยู่พอสมควรเนี่ยคุณจะเห็นแพทเทิร์นเดิมๆของผู้คนเลยโดยที่เราไม่เอาเรื่องทั้งหมดที่เราคุยมาเรื่องนี้นะเรื่องว่าถ้ามึงนอกใจมึงมีคดีความหรืออะไรเงี้ยแล้วเอาแค่ว่าการหย่าร้างที่มาจากความสัมพันธ์ของมึง2 คนน่ะการที่มึงทะเลาะเบาะแว้งกัน2 คนน่ะไม่มีปัจจัยแฟกเตอร์อื่นภายนอกมาเอาว่าวิธีการสื่อสารและบริหารเนี่ยการหย่าร้างโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันพอจะมีแพทเทิร์นให้เราสังเกตเห็นได้แล้วการศึกษานี้เนี่ยมันมาจากผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าจอห์นก็อตแมนเป็นนักจิตวิทยาและเป็นคอนซัลท์เกี่ยวกับชีวิตคู่ชีวิตแต่งงานเขามีช่องของเขาด้วยนะชื่อว่า The Gottman Institute เขาเคยทำการทดลองโดยการเอาคู่รัก 10,000 คู่มานั่งสัมภาษณ์เอากล้องจับเลยแล้วก็พยายามสังเกตว่าคู่รักแต่ละคู่เนี่ยมีพฤติกรรมการสื่อสารกันยังไงแล้วเขาบอกว่าหลังจากที่นั่งคุยกับคู่รักมา10,000 คู่เนี่ยมันมีสัญญาณของการหย่าร้างเลยว่าถ้าคุยกันประมาณนี้นะผมทำนายเลยว่า 90% คู่นี้เดี๋ยวหย่าชัวร์ไม่ช้าก็เร็วแล้วเขาก็เลยให้มาเลยว่าจริงๆแล้วเขาให้มาหลายข้อมากมายมากถ้าใครไปศึกษางานของคุณจอห์นก็อตแมนเนี่ยมันค่อนข้างเยอะแต่ผมเอาสรุปมา5ข้อที่สำคัญเลยว่าถ้าเราเห็นพฤติกรรมหรือการสื่อสารประมาณนี้เนี่ยคุณก็อตแมนเขาบอกว่ามึงพอจะทำนายได้ว่าไอ้เหี้ยอนาคตนี่ไปไม่ไกลแน่นอนเขาเรียกว่า the 5 points to predict who's gonna divorce อันแรกคือ criticism and contempt แปลว่าการสื่อสารของคู่รักที่เน้นการติชมเน้นการด่าเน้นการวิจารณ์กันอย่างเดียวเลยเป็นการสื่อสารแบบ harsh startup คือคุณจรเนี่ยเขาเรียกคู่รักมาอย่างเงี้ยแล้วเขาจะเริ่มให้คู่รักเนี่ยพูดคุยกันเองก่อนแล้วถ้าเกิดเขาสังเกตว่าพอมึงเปิดเรื่องมานะมึงไม่คุยกันดีเลยมึงคุยกันด้วยตวาดด้วยน้ำเสียงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างงี้อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเริ่มมาเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้วอันนี้สัญญาณแรกนี่กลิ่นไม่ดีแล้วเริ่มเหม็นอับละไปยากละคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหลือแต่การตัดสินวิจารณ์กันอย่างเดียวเลยพาร์ทที่เป็นเรื่องของการชื่นชมการเห็นคุณค่ากันเนี่ยแม่งหายไปจาก conversation เลยอันนี้นี่ถ้าเกิดว่าใครสำรวจตัวเองแล้วเนี่ยรู้สึกว่า conversation ของตัวเองกับแฟนเราเริ่มอยู่ในสภาวะแบบนี้แล้วนะอันนี้เนี่ยคือถ้าเป็นถังน้ำมันก็ขึ้นสีแดงแล้วอันตรายแล้วแต่ว่ายังไม่ได้หนักมากยังพอดึงกลับไปได้ซึ่งไอ้เรื่องการชมคู่รักหรือการเห็นคุณค่าเนี่ยบางคนอาจจะนึกว่าผู้ชายต้องทำให้ผู้หญิงแต่ว่าคุณจรก็แมนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพศชายต้องการชมและการเห็นคุณค่ามากกว่าเพศหญิงด้วยนะผู้หญิงสามารถอยู่ได้โดยการไม่มีคำชมไม่เป็นไรแต่เพศชายเนี่ยถ้าไม่ได้ respect หรือไม่ได้รับการยอมรับจากฝ่ายหญิงเนี่ยจะสั่นคลอนได้รวดเร็วมากกว่าผู้หญิงด้วยซ้ำอันนี้คือข้อมูลที่คุณก็อตแมนบอกว่า respect สำหรับผู้ชายแม่ง sensitive มากอันนี้คือข้อที่criticism and contempt ข้อที่2รูปแบบความสัมพันธ์แบบ attack and defense ก็คือว่าคู่รักที่เวลาพูดคุยกันเนี่ยมึงสามารถสัมผัสได้ว่าเนี่ยแม่กำลังคุยกันเพื่อรักษาหน้ากันเป็นพิธีรีตองแต่ว่าพอมึงดูปฏิกิริยาแล้วเนี่ยมึงเห็นการพูดคุยในเชิงผู้ล่าและเหยื่อเขาใช้คำนี้เป็น predator and prey ก็คือว่ามีคนหนึ่งพยายาม attack พยายามตั้งคำถามพยายามโจมตีอีกฝั่งหนึ่งตลอดและอีกฝั่งหนึ่งก็เล่นโหมด defense ตลอดคือพยายามปกป้องตัวเองจนมันดูว่าอ้าวเหี้ยมึงคุยกันดีๆไม่ได้วะแล้วพอมันเริ่มเกิดโหมด attack and defense ไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยยาวนานขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มเกิดเป็นนิสัยของ defense ที่เป็น long term นะก็คือว่าบางครั้งชีวิตมึงอยู่กับคู่มึงนะมึงยังไม่ได้โดน attack เลยเริ่มมีการ defense ขึ้นมาโดยอัตโนมัติคือฝ่ายหนึ่งถามคำถามง่ายๆธรรมดาว่าแล้วพูดทำไมเฉยสมมติว่าพี่บวงเดินกลับมาบ้านแล้วพี่บอกว่าเฮ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลยแล้วอยู่ดีแฟนมึงบอกว่า
ฉันก็เหนื่อยเหมือนกันไม่รู้ว่าวันนี้ทำอะไรบ้างวันนี้ถูบ้านอะไรเงี้ยคือมึงยังไม่ทันแอตแทกเลยมึงเริ่มเห็นคนหนึ่งอยู่ดีก็ดีเฟนส์ขึ้นมาเฉยๆอันนี้คือรูปแบบการสื่อสาร attack and defense ซึ่งใกล้เคียงกับข้อแรกมึงเริ่มหลอดแดงแล้วเริ่มมีการ defense เป็นอัตโนมัติเพราะว่ามันเป็นปฏิกิริยาการตอบโต้แบบของ prey แล้วไงคือเหยื่อเริ่มกลัวแล้วว่าวันนี้มึงมายังไงมึงมาแบบ attack หรือมึงมาแบบปกติกูก็ไม่ชัวร์กู defense รัวเลยอะไรประมาณเนี้ยซึ่งผมต้องบอกเลยว่าลักษณะ attack and defense เนี่ยเห็นได้เยอะมากในคนเจเนเรชันพ่อแม่หรือว่าคนรุ่นพี่รุ่นอะไรเงี้ยของเรามันมีอะไรแบบนี้บ่อยมากกูเห็นหลายครอบครัวเยอะครอบครัวกูก็เป็นเยอะอันนี้คิดว่าหลายคนน่าจะลิงก์กันได้ข้อที่3 stonewalling คือรูปแบบการสื่อสารที่เป็นลักษณะของการไล่การตอบสนองของคู่ตัวเองคือมีการสร้างกำแพงในจินตนาการขึ้นมากั้นแล้วตัวอย่างที่คุณจอห์นก็อตแมนยกตัวอย่างคือว่ามันมีคู่รักมาเนี่ยมานั่งรอสัมภาษณ์ใช่ไหมแล้วคุณก็อตแมนเขาตัดสินใจที่จะไม่ถามคำถามอะไรเขาจะนั่งเฉยๆแล้วก็พยายามไปทำอย่างอื่นเขาจะดูว่าคู่รัก2คนเนี่ยแม่งจะคุยอะไรกันไหมซึ่งโดยปกติถ้ามึงไม่หนักมากเนี่ยมึงก็ต้องมีคุยนู่นคุยนี่กันอะไรเบาๆกันเล็กๆน้อยๆรอเหมือนรอหมอมาถามอ่ะแต่คุณก็อตแมนบอกว่ามันมีคู่รักอยู่จำนวนหนึ่งนะที่โชว์ลักษณะของ stonewalling ออกมาก็คือว่าคุณก็อตแมนเขาเดินไปทำเอกสารเดินไปนู่นพยายามกดน้ำอะไรเงี้ย10 นาทีอ่ะคู่รักที่แม่งมานั่งอ่ะแม่งไม่คุยกันสักคำไอ้เหี้ยนั่งอยู่เฉยแม่งนั่งนิ่งกันทั้งคู่ไอ้สัสแบบว่าเหมือนไม่ได้มาจากบ้านเดียวกันอ่ะคือเขาบอกว่าอันนี้เป็นสัญญาณที่มองง่ายนะแต่ว่าเบื้องหลังของมันเนี่ยหนักมากอยู่พอสมควรเขามีใช้คำศัพท์คำว่า flooding emotional flooding คือเป็นสภาวะที่มึงอัดอั้นกับความรู้สึกมึงมานานมากแล้วมึงอยากจะพูดมากแต่มึงไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าตอนที่อยู่ที่บ้านตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมึงตีกันมาตลอดแล้วมึงมีเรื่องที่มึงสะสมกันมาเยอะมากจนมึงมาอยู่ในสภาวะที่ว่ามึงพูดออกมาแอะเดียวนะมึงตีกันเลยมันเลยกลายมาเป็นสภาวะ stonewalling ก็คือว่าตอนนี้มึงคุยกันไม่ได้แล้วถ้ามึงคุยกันแอะนึงนะอีกคนนึงแม่งพร้อมระเบิดออกมาตลอดเวลามันก็เลยไม่สามารถคุยกันได้แล้วอันนี้ก็มีให้เห็นอยู่ในสังคมไทยก็มีอยู่พอสมควรพี่บุ๋มพอจะนึกภาพออกไหม stonewalling เนี่ยนึกภาพออกมีตัวอย่างนะ3 อย่างที่พูดมานี่กูทั้งนั้นจริงเหรอ อาจจะแบบเราผมว่าหลายๆคนก็คงจะมีบ้างแต่เราก็ลองเทียบเคียงไปนะว่าไออย่าง flooding ภาวะที่เราอัดอั้นจากการไม่สามารถสื่อสารกันในบ้านมาอย่างยาวนานได้เนี่ยมันสามารถแก้ได้แต่หลายคนไม่รู้จะแก้มันยังไงคือเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่ความสบายใจของอีกคนหนึ่งอ่ะมันเป็นความไร้สาระของอีกคนหนึ่งเมื่อไหร่นะตอนนี้ stonewalling คุณมาอยู่ในจุดที่จะแก้ไม่ได้แล้วนะยกตัวอย่างคนหนึ่งกำลังอยากจะเพลิดเพลินกับยามเช้าที่อากาศสวยก็บอกว่าวันนี้อากาศดีจังเลยอยากจะออกไปเดินแต่แฟนอีกคนหนึ่งเนี่ยแม่งไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับสิ่งนั้นเลยไม่มีการตอบสนองอะไรเลยเขาบอกว่าอันนี้ stonewalling มาอยู่ในสภาวะที่อันตรายในระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าการส่งต่อระหว่างความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีหรือความรู้สึกที่ดีเนี่ยมันถูกปิดกั้นไปแล้วคนคนหนึ่งอยากจะแชร์ความสุนทรีแชร์ความอารมณ์ดีแต่ละวันเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งแม่งยังไม่รับเข้ามาในหัวเลยอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่อันตรายมากถ้าความสุนทรีของคนหนึ่งหรือความสบายใจของคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องไร้สาระของอีกคนหนึ่งซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันมาจากปัญหาเรื่องหลายๆเรื่องที่ทัศนคติมันไม่ตรงกันแล้วมันติดกันมาตลอดเรื่องนั้นที่ทะเลาะกันก็ไม่แก้เรื่องนี้ที่ทะเลาะกันก็ไม่แก้แล้วกลายเป็นว่าฝ่ายหนึ่งหรือทั้งคู่เนี่ยแม่งมีเรื่องพร้อมระเบิดออกมาตลอดเวลาเพราะว่าไอ้เรื่องนั้นก็ยังไม่เคลียร์เรื่องนี้ก็ยังไม่เคลียร์เรื่องนี้มันก็พูดแย่กูเรื่องนั้นมึงยังไม่ขอโทษเลยแม่งเต็มอกไปหมดจะเกิดสภาวะ stonewalling อีกหนึ่งตัวอย่างที่พอจะยกตัวอย่างได้ที่เห็นง่ายๆเลยคือเรียกแล้วไม่ตอบอันนี้คือไม่ได้ต่อหน้าคนอื่นนะอยู่บ้านคนนึงเรียกอีกคนนึงแล้วคนนึงไม่ตอบโดยที่อีกคนนึงไม่ได้ทำเหี้ยอะไรอยู่ด้วยนะนั่งอยู่เฉยๆอย่างนั้นไอ้เหี้ยคือมึงตอบได้แต่มึงไม่ตอบอันนี้ก็พอจะเห็นได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะซึ่งคุณจอห์นก็อตแมนบอกว่าการหันหลังหรือปฏิเสธการสื่อสารทางอารมณ์ของคู่เราเนี่ยคือสัญญาณจุดเริ่มต้นการหย่าร้างที่
เรียกว่าหนักกว่าข้อ1และข้อ2ที่ผ่านมามันจะพัฒนาให้แย่ลงเมื่อเราเพิกเฉยต่อเหตุการณ์เหล่านั้นมากๆจนทั้งคู่สามารถหาสิ่งทดแทนมาจัดการความรู้สึกของตัวเองได้ความหมายก็คือว่าไอ้ที่ผมอธิบาย stonewalling มันแย่แล้วนะแต่มันจะไม่สามารถแก้ไขได้แล้วเมื่อคนที่มีลักษณะ flooding ทางอารมณ์เนี่ยคือพูดไม่ได้เนี่ยเขาไปหาสิ่งอื่นที่มันทดแทนแล้วมันสามารถตอบโจทย์ได้มาทดแทนความรู้สึกเขาหาผู้ฟังคนที่จะมารับ flooding ตรงนี้ได้เนี่ยมาทดแทนเขาได้เนี่ยนั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ความเป็นทีมเดียวกันของคู่สามีภรรยามาเริ่มแตกแล้วเมื่อคุณไม่ใช่ที่ปรึกษาที่ดีของเขาอีกต่อไปเวลาเขามีปัญหาเขาต้องไปปรึกษาคนอื่นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ย100 ทั้ง 100อาจจะเป็น99 ทั้ง 100เนี่ยมันยากที่จะกลับมาแล้วถ้ามันเกิดการหาจุดทดแทนที่พึ่งทางใจไหมเพราะว่าความหมายของการเป็นแฟนและความสัมพันธ์คือมึงอะไว้ใจที่จะคุยกับคนนี้มากที่สุดแล้วถ้าตรงนี้มันไม่เหลือแล้วอะมันยากที่จะเอากลับมามึงต้อง work hard สัสๆเลยมันไม่ได้หมายความว่ามันกลับมาไม่ได้แต่มึงจะต้องโอ้โหลื้อความคิดและแนวคิดของมึงทั้งหมดอะในการที่จะกลับมาว่าไอ้เหี้ยกูต้องสื่อสารกับแฟนกูยังไงวะเพื่อที่กูจะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจเขากลับมาซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยกว่ามึงจะมาถึงวันนี้ได้มันแปลว่าอะไรมันแปลว่ามึงมีปัญหาในการสื่อสารมากๆในการที่จะเจรจาพูดเคลียร์ปณีประนอมกันอะมึงทำเรื่องนี้ไม่เก่งแล้วมึงจะมาพลิกกลับมาเล่นแบบมึงจะเริ่มต้นใหม่เรื่องมึงจะแก้เขาบอกว่าในความเป็นจริงอะถ้ามันมาถึงวันนี้น่ะมันยากแล้วเว้ยที่มันจะแก้ไขแต่มันยังเป็นไปได้แต่มันยากข้อที่4ลักษณะของ bad memories bad memory แปลว่าคู่รักที่จำได้แต่เรื่องแย่ในอดีตซึ่งกันและกันแล้วโมเมนต์ดีๆเนี่ยแม่งไม่เหลือเลยอันเนี้ยเป็นสัญญาณที่ชัดอีกเหมือนกันที่ว่าคู่มึงเนี่ยน่าจะเดินไปทางการหย่าร้างแล้วเพราะว่ามึงมาถึงจุดที่ว่าตอนนี้ความทรงจำดีๆแม่งหายหมดแม่งเหลือแต่เนกาทีฟอย่างเดียวต่อให้คุณจอห์นก็อตแมนเขาถามคำถามคู่รักไปว่าคุณจำได้ไหมว่าตอนที่คุณแต่งงานกันน่ะตอนนั้นคุณจำอะไรได้บ้างเขาบอกว่ามีคู่หนึ่งเขาถามผู้หญิงแล้วผู้หญิงตอบว่าโอ้ยวันนั้นมาก็สายแล้วก็บอกว่าอย่าใส่ชุดขาวก็ไม่ฟังเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่คือคุณจอห์นก็อตแมนเขาโยนคำถามแบบว่า positive ไปที่คู่รักคู่นี้นะแล้วถามเรื่องที่แบบว่าน่าจะบวกที่สุดแล้วด้วยคำตอบที่ได้ออกมาคู่รักเลือกที่จะเอา bad memory มาตอบอันนี้ก็น่าจะหนักละอาการน่าจะหนักแล้วว่ามึงไม่เหลือ good memory กันแล้วมึงเหลือแต่ bad memories กันแล้วอันนี้ค่อนข้างสมเสียงข้อสุดท้าย fail repair attempts ก็คือพยายามแก้ไขแล้วแต่ว่ามันต่อไม่ติดแบบนี้ก็พูดอย่างนั้นได้คือมันไม่สามารถซ่อมการสื่อสารกันได้แล้วอะมันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคู่จะต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปากเสียงกันเนี่ยอันนี้เรื่องปกติเพราะว่าทุกการเถียงกันหรือการทะเลาะกันเนี่ยมันคือสัญญาณของการพยายาม reconnect กันพยายามที่มึงจะกลับมาต่อกันใหม่ไงพอมึงทะเลาะไปแล้วมึงมองไม่เห็นไม่ตรงกันมึงไม่ให้เกียรติกันแต่ถ้าเกิดว่ามึงยังทะเลาะกันอยู่คือมึงยังพยายามต่อกันอยู่นะอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นการทะเลาะไม่ใช่ปัญหาคือมึงไม่สามารถพูดคุยกันได้แล้วเลยมึงไม่สามารถหาจุดร่วมหรือประนีประนอมอะไรกันได้แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งเขาบอกว่าถ้าทะเลาะกันยังไงก็ได้สุดท้ายคุณต้องอย่าลืมเสมอว่าคุณยังเป็นทีมเดียวกันอยู่คุณยังเป็นฝั่งเดียวกันอยู่ต่อให้เราจะทะเลาะกันไอ้คำว่า fail repair attempt แปลว่ามึงทะเลาะกันแล้วมึงจบแบบว่ามึงอยู่กันคนละฝั่งมึงไม่ได้ทีมเดียวกันอีกแล้วการทะเลาะกันแบบนี้ยิ่งมากขึ้นเมื่อไหร่มันจะสะสมและสุดท้ายมึงก็จะไม่ได้เป็นพวกเดียวกันจริงๆการทะเลาะมันจะเกิดการเป็นเอาชนะกันอย่างเดียวอันนี้คือ5สัญญาณในการพิจิตรว่าคู่ของคุณมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเดินไปในทางแยกทางหรือการหย่าร้างหรือไม่ซึ่งคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอันนี้แล้วแต่ผมคิดว่ามันน่าสนใจและมันพอจะเอามาพูดคุยกันหรือแนะนำกันได้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่าเรื่องการทะเลาะเบาแหวงเรื่องการหย่าร้างเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นท็อปิกที่ผู้หญิงเขาชอบคุยกันแต่ว่าผู้ชายเราก็จะไปคุยกันเรื่องอื่นเรื่องเกมการเมืองเรื่องเหี้ยเรื่องสงครามอะไรเงี้ยเรื่องชีวิตส่วนตัวเราจะไม่ค่อยคุยกันเยอะเท่าไหร่อันนี้เป็นนิสัยเป็นพฤติกรรมของผู้ชายผมก็เลยคิดว่าวันนี้ปี2025เราในวัย35ผมเริ่มเห็นปรากฏการณ์การหย่าร้างมากขึ้น
ของเพื่อนทั้งใกล้และไกลตัวมากขึ้นซึ่งเราไม่ได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยแล้วเราก็รู้สึกเกรงใจเขาด้วยเราไม่รู้ว่าเขาอยากคุยกับเรามากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยผมเลยอยากถือโอกาสตรงนี้เนี่ยเอาว่ามาแนะนำเพื่อนๆทุกเพศทุกวัยทั้งคนที่แต่งงานอยู่หรือกำลังจะแต่งงานว่าสำหรับผมการแต่งงานมันเป็นเรื่องใหญ่แต่ถ้ามันไปแล้วมันไม่รอดเนี่ยการหย่าร้างมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่มากเรายังไปต่อได้ชีวิตมันยังต้องไปต่อนะอันนี้คือผมขออนุญาตสรุปจบหัวข้อนี้สั้นพี่บวงอยากจะเติมอะไรไหมกับหัวข้อตรงนี้หรือคอมเมนต์5 ข้อของคุณจอห์นก็อตแมนหน่อยไหมถ้าเอาตรงๆเนี่ย3ข้อแรกเนี่ยกูทำเป็นประจำเลยแต่ว่ากูไม่มี2ข้อหลังเพราะว่ากูปกครองด้วยความกลัวเลยเชี่ยเจ้ามาบวงปิ่นเนี่ยชอบบอกอยู่ตลอดว่าแบบกลัวว่าพี่ทำอะไรเดี๋ยวพี่บวงจะหงุดหงิดอะไรอย่างงี้ไม่กล้าทำนู่นทำนี่ปิ่นพูดบ่อยก็เห็นไหมอย่างนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนหรือว่าพี่บวงจะเห็นด้วยมากน้อยแค่ไหนอันนี้ผมไม่รู้ผมไม่อยากก้าวไก่ชีวิตคู่หรือการตัดสินใจของทุกๆคนคืออย่างนี้กูมองว่าอย่างข้อแรกcriticism กูว่ามันน่าสนใจก็คือการที่มึงจะคอยพัฒนาความสัมพันธ์ของชีวิตคู่มันไม่ใช่แค่มึงสนับสนุนคู่ของมึงแบบไม่ลืมหูลืมตาบางทีคู่ของมึงทำอะไรผิดพลาดมึงก็ควรจะต้องมีวิจารณ์บ้างใช่กูเลยมองว่าบางทีการมีการวิจารณ์กันในคู่ครองของตัวเองมันไม่ใช่ว่าฝ่ายวิจารณ์เป็นฝ่ายผิดเสมอไปมันเป็นไปได้ว่าฝ่ายที่ถูกวิจารณ์คือทำผิดจริงแล้วโดนวิจารณ์แต่ไม่คิดจะแก้ไขมันก็เลยทำให้ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งมันต้องวิจารณ์ไปเรื่อยๆแบบเฮ้ยทำไมเรื่องนี้มึงไม่แก้ไขวะแต่กูว่าเรื่องนี้มันต้องมีความบาลานซ์ระหว่างการที่มึงแก้ไขกับการที่มึงจะต้องยอมรับข้อผิดพลาดหรือว่าข้อด้อยบางอย่างของคู่ครองมึงตรงนี้กูว่ามันเป็นเรื่องของแต่ละคู่ก็คงบอกไม่ได้ว่าคู่ไหนมันต้องเป็นแบบไหนแต่ถ้ายกตัวอย่างเรื่องของกูเนี้ยถามว่ากูวิจารณ์อะไรปิ่นสิ่งหนึ่งที่กูจะวิจารณ์บ่อยซึ่งกูว่ามันเป็นเรื่องที่กูมองแล้วว่าใช้เหตุผลได้มันไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ก็คือพฤติกรรมการใช้เงินแล้วกูจะไม่วิจารณ์แรงอย่างเช่นสมมุติว่าวันเนี้ยปิ่นเดินมาบอกว่าเนี่ยอยากซื้อของเล่นกูก็จะไม่พูดเสียงแข็งว่าไม่กูก็จะบอกว่าเฮ้ยที่บ้านก็มีของเล่นแล้วคือที่มันก็ไม่ได้เยอะแล้วแบบไม่ซื้อได้ไหมมันเปลืองเงินอะไรแบบนี้กูว่ามันเป็นเรื่องของวิธีการพูดแล้วก็เรื่องของเหตุและผลด้วยว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่มันมีเหตุผลของมันอันนี้มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่แย่แต่ว่าบางครั้งกูจะบอกว่าไม่ซื้ออะไรแบบนี้ ถ้ากูเล่นเกมอยู่ กูจะปัดเลยเพราะถือว่าบอกหลายครั้งแล้วอะไรแบบเนี้ยเข้าใจก็อันนี้ส่วน attack and defense มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าคือปิ่นเขากลัวกูอยู่แล้วไงเขาก็จะแบบเชี่ยทำอะไรก็จะกลัวไปหมดว่าพี่บวงจะคิดไงวะอะไรเงี้ยก็ในมุมของคุณจอห์นก็แมนเขาก็บอกว่าแรกสะสมปีแรกๆเนี่ยมันยังไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้ามันอยู่ลักษณะของ Predator and Prey อย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยไดนามิกของการสื่อสารมันจะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วสุดท้ายแล้วมันจะเป็นการสื่อสารฝ่ายเดียวแล้วอีกหน่อยมึงจะไม่รู้แล้วว่าสิ่งที่อยู่ในใจเขาสิ่งที่เขาไม่ชอบสิ่งที่เขาเก็บกดมันคืออะไรบ้างเพราะว่าเขาก็จะเลือกที่จะไม่พูดแล้วผมคิดว่ามันจะยังอยู่ในพอชั่นที่ดีถ้าเขายังอยากจะพูดอะไรบ้างเขายังพูดสิ่งที่เขาคิดร้องขอได้อยู่เนืองๆถ้ายังรักษาระดับตรงนี้ได้ผมคิดว่าก็ยังโอเคแต่ถ้าเกิดว่ามันไปถึงในอนาคตที่มันหนักถึงขั้นว่าอีกหน่อยมึงไม่ได้ยินแล้วว่าเขาต้องการอะไรบ้างเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาที่แล้วพอถึงจุดหนึ่งพอมึงกลัวคนหนึ่งไปถึงจุดหนึ่งมันจะทำให้ไม่กลัวอีกทีมันก็ยากนะมันเหมือนกับคนจะทำให้เลิกกลัวผีไอ้พี่บวงไอ้ที่มันยากนะเว้ยพอมึงกลัวสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแล้วโอ้โหกว่ามึงจะเลิกกลัวมันต้องใช้ความพยายาม2ฝ่ายอย่างรุนแรงไม่ใช่แค่ว่าวันนี้พี่บวงน่ากลัวและอนาคตพี่บวงจะมาสายซอฟต์เลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเขาจะเลิกขายกลัวเลยนะเพราะว่าความกลัวมันสะสมมานานมากไงอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมมันก็เป็นเรื่องของการสื่อสารระยะยาวว่าบางครั้งมันไม่เป็นเรื่องของเหตุผลทั้งเดียวแต่เป็นเรื่องของวิธีการสื่อสารด้วยไม่เป็นไรกูปกครองด้วยความกลัวอยู่แล้วโอเคก็แล้วแต่ละคนใครจะเป็นสไตล์ฟาโลเป็นสไตล์ไหนก็ถือว่ามาแชร์ว่าในฐานะของคนที่เขาเนี่ยเป็นที่ปรึกษาทางด้านความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็แชร์มุมมาประมาณนี้ใครอยากจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะฮะก็ Gottman Institute ก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้